คุณเคยจินตนาการไหมครับถ้าวันหนึ่งฝนที่ตกลงมาไม่ใช่หยดน้ำใสๆแต่เป็นปลาหล่นมาจากฟ้า ถ้ามันเกิดขึ้นจริงคงต้องรีบวิ่งเอากะละมังออกมารองแน่ๆค่ะแต่เรื่องนี้ไม่ใช่แค่จินตนาการนะเพราะมันเกิดขึ้นจริงที่เมืองโยโรประเทศฮอนดูรัสเกือบทุกปีเลยค่ะเขาเรียกกันว่า Lluvia de Peces หรือที่แปลตรงตัวว่าฝนปลา ใช่ครับปรากฏการณ์นี้ถูกเล่าต่อกันมานานกว่าศตวรรษแล้วแต่พอเราขุดลึกเข้าไปดูจะพบว่าฝนปลาไม่ได้โรแมนติกอย่างที่คิดและอาจจะไม่ได้ตกลงมาจากฟ้าจริงๆด้วยครับ เอ๊ะยังไงคะชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าฝนปลาแล้วทำไมบอกว่าไม่เห็นมันตกเพราะไม่มีใครเคยเห็นปลาตกลงมาจากฟ้าโดยตรงเลยครับสิ่งที่ชาวบ้านเล่าตรงกันคือ หลังจากพายุฟ้าคะนองรุนแรงกินเวลาหลายชั่วโมงพอฝนหยุดลงพวกเขาก็ออกมาจากบ้านแล้วพบว่าพื้นเต็มไปด้วยปลาเล็กๆสีเงินบางตัวยังดิ้นอยู่เลยครับ แปลว่าปลาพวกนี้โผล่มาหลังพายุมากกว่าจะตกมาระหว่างพายุใช่ไหมคะ ถูกต้องครับเหมือนมีใครบางคนวางปลาไว้ให้ทั้งเมืองแต่คำถามก็คือพวกมันมาจากไหน เรื่องนี้ต้องมีตำนานคร่ำครึแน่เลยค่ะใช่ไหมคะ แน่นอนครับ เรื่องนี้เริ่มตั้งแต่กลางศตวรรษที่ 19 มีบาทหลวงชาวสเปน ชื่อโคเซมานูเอลเดเคซุสซูบริอานา เดินทางมาเผยแผ่ศาสนาในโยโร เมื่อเห็นชาวบ้านอดอยากยากจน ท่านจึงคุกเข่าอธิษฐานต่อพระเจ้า3 วัน 3 คืน ขอให้พระองค์ประทานอาหารมาช่วยผู้คน แล้วหลังจากนั้นก็เกิดปาฏิหาริย์ ใช่ครับ หลังจากนั้นเกิดพายุใหญ่ แล้วปลาตกลงมาจากฟ้าจริงๆ กลายเป็นอาหารให้ทั้งเมือง จากวันนั้นชาวโยโรก็เชื่อว่าฝนปลาคือพรจากพระเจ้าที่จะมาทุกปี จนถึงวันนี้หลุมศพของบาทหลวงสุบริยานายังอยู่ในโบสถ์กลางเมือง และถูกแห่ในเทศกาลทุกปี ว้าว เป็นตำนานที่ทั้งอบอุ่นและลึกลับมากเลยค่ะ แต่นักวิทยาศาสตร์ไม่หยุดแค่นั้นครับ พวกเขาพยายามหาคำอธิบายทางธรรมชาติให้ได้ เริ่มจากทฤษฎีแรกที่หลายคนคุ้นหู พายุงวงช้าง water spout พายุประเภทนี้เกิดเหนือทะเล มีแรงดูดมหาศาลจนสามารถยกปลา กบ หรือสัตว์น้ำเล็กๆ ขึ้นไปในอากาศ แล้วปล่อยตกลงมาพร้อมฝนได้จริง ฟังดูสมเหตุสมผลนะคะ อย่างนี้ก็น่าจะอธิบายได้แล้วสิ ถ้าเมืองโยโรอยู่ติดทะเลก็คงใช่ครับ แต่โยโรอยู่ห่างจากมหาสมุทรแอตแลนติกกว่า 70 ถึง 200 กิโลเมตร และที่สำคัญปลาที่เจอเป็นปลาน้ำจืดไม่ใช่ปลาทะเล แถมปรากฏการณ์นี้เกิดซ้ำที่เดิมทุกปี ซึ่งขัดกับธรรมชาติของพายุที่มักเกิดแบบสุ่มครับ โอเคเลยค่ะ ทฤษฎีพายุงวงช้างตกไปหนึ่ง ทีนี้มาดูทฤษฎีที่น่าเชื่อถือที่สุดครับ แม่น้ำใต้ดิน Underground River Theory นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่า ใต้เมืองโยโรอาจมีระบบน้ำใต้ดินหรือถ้ำที่ปลาเหล่านี้อาศัยอยู่ เมื่อฝนตกมากในฤดูพายุ น้ำปริมาณมหาศาลจะไหลทะลักลงใต้ดิน จนแรงดันพัดผ่าปลาจากใต้พิภพขึ้นมาบนพื้นดิน อ๋อ เหมือนแรงน้ำดันปลาจากรูหรือโพรงขึ้นมา พอน้ำลดก็ทิ้งไว้บนพื้นดินใช่ไหมคะ ใช่เลยครับ และนั่นอธิบายได้ทุกอย่าง ทำไมปลายังมีชีวิต ทำไมเป็นปลาน้ำจืด และทำไมถึงพบหลังพายุสงบ ไม่ใช่ระหว่างฝนตก งั้นนี่น่าจะเป็นคำตอบสุดท้ายแล้วสิคะ น่าจะใช่ครับ แต่เดี๋ยวก่อน มันเคยมีหลักฐานเด็ดที่ถูกพูดถึงทั่วโลก หลักฐานที่บอกว่าปลานี้ตาบอด ปลาตาบอดเหรอคะ ใช่ครับ มีข่าวลือว่าในทศวรรษ 1970 มีคนไปสำรวจแล้วพบว่าปลาพวกนี้ตาบอดสนิท ซึ่งถ้าเป็นเรื่องจริง มันจะเป็นหลักฐานมัดตัวเลยว่า ปลาเหล่านี้มาจากใต้ดินแน่ๆ เพราะสัตว์ที่อยู่ในถ้ำมืดจะวิวัฒน์ให้ไม่มีตา แต่ทำไมคุณถึงพูดว่าข่าวลือ เพราะพอนักวิจัยรุ่นหลังพยายามค้นต้นฉบับของรายงานนั้น ไม่เจอครับ ไม่มีบทความที่พูดถึงเรื่องนี้เลย และข้อมูลจากท้องถิ่นยืนยันชัดว่า
ปลามีตา ดังนั้นตำนานปลาตาบอดจึงเป็นสิ่งที่เรียกว่า scientific legend ตำนานที่เกิดจากการอ้างอิงซ้ำๆจนคนเชื่อว่าเป็นจริง ตำนานซ้อนตำนานจริงๆเลยค่ะ ทั้งตำนานศรัทธาและตำนานวิทยาศาสตร์ และนี่คือจุดพลิกผันครับ เพราะชาวโยโรไม่ได้หมกมุ่นกับการหาคำตอบอีกต่อไป แต่พวกเขาโอบรับความลึกลับ แล้วเปลี่ยนมันเป็นพลังทางเศรษฐกิจ พูดแบบนี้ต้องมีโครงการอะไรเด็ดๆ แน่เลยค่ะ ถูกต้องครับ ชื่อโครงการว่า Heaven Fish ปลาจากสวรรค์เป็นความร่วมมือระหว่างชุมชน บริษัท Regal Springs และเอเจนซี่ระดับโลก Ogilvy Honduras พวกเขาตั้งอาชีพใหม่ให้ชาวบ้าน ชื่อว่า Sky Fishers ชาวประมงท้องฟ้า ชื่อเท่มากค่ะ แล้วเขาขายอะไรคะ ปลาหลังพายุเหรอคะ ใช่ครับ แต่สิ่งที่ขายไม่ใช่ปลาเท่านั้น แต่คือเรื่องเล่า ตำนานแห่งปาฏิหาริย์นี่คือสิ่งที่นักเศรษฐศาสตร์เรียกว่า narrative economics เศรษฐศาสตร์เชิงเรื่องเล่า สุดยอดมากเลยค่ะ แล้วได้ผลไหมคะ มากครับ รายได้ชุมชนเพิ่มขึ้นถึง 400%คนกว่า 60% ของเมืองมีส่วนร่วมในโครงการ สินค้าชุดแรกขายหมดภายใน 3 วัน และยังใช้บรรจุภัณฑ์รีไซเคิลจากใบตอง เพื่อจ้างงานให้กลุ่มสตรีในท้องถิ่นอีกด้วยครับ จากตำนานศักดิ์สิทธิ์กลายเป็นแบรนด์ระดับประเทศ นี่แหละปาฏิหาริย์ของเศรษฐกิจเรื่องเล่าจริงๆค่ะ ในท้ายที่สุด ปรากฏการณ์ฝนปลาแห่งโยโร คือเรื่องราวที่อยู่กึ่งกลางระหว่างศรัทธาและวิทยาศาสตร์ ปลาที่ไม่เคยตกจากฟ้า แต่กลับหล่นลงมาในหัวใจของคนทั้งเมือง ปลาที่ไม่ได้ตกจากฟ้า แต่มาจากเรื่องเล่าอันชาญฉลาดที่พวกเขาสร้างขึ้นจากปลาที่พบบนพื้นดินครับ ถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกๆ ได้สาระเปิดมุมมองใหม่แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าค่ะ กับเรื่องราวที่สนุกกว่าที่คิดค่ะ จากศูนย์สู่รู้สนุกทุกคลิปค่ะ